เอ่อจะเป็นไปได้ไหมคะที่ธุรกิจค้าปลีกวัสดุก่อสร้างในยุคที่กำลังซื้อค่อนข้างเปราะบางยอดขายเกือบจะเท่าเดิมเลยคือลดลงนิดหน่อยประมาณ 0.15%แต่กลับสามารถทำกำไรสุทธิพุ่งแรงถึง 84%แต่ระดับ 950 กว่าล้านบาทแถมชนะคาดการณ์ของตลาดไปถึง 40% เลยนะคะ โห คือฟังดูขัดแย้งกันมากเลยนะครับเนี่ยยอดขายแทบไม่ขยับแต่กำไรกลับระเบิดขนาดนี้ ใช่ค่ะ ภาพนี้มันดูน่าทึ่งมากเลย เหมือนเราขับรถด้วยความเร็วเท่าเดิม แต่น้ำมันในถังกลับเพิ่มขึ้นมาซะอย่างนั้น เอาละค่ะ เรามาค่อยๆ แกะรอยเรื่องนี้กันสำหรับการเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้ เราจะมาดูใบเสร็จความสำเร็จของ Global ประจำไตรมาส 2 ปี 2569 กันค่ะ อือฮึเป็นกรณีศึกษาที่วงการธุรกิจตอนนี้กำลังพูดถึงกันอย่างกว้างขวางเลยครับ แน่นอนค่ะ วันนี้เราเลยอยากชวนมาวิเคราะห์กันว่า เขาทำตัวเลขแบบนั้นออกมาได้ยังไง ได้เลยครับ ภารกิจหลักของการเจาะลึกข้อมูลครั้งนี้ คือเราต้องเข้าไปดูครับว่า เมื่อตัวยอดขายหรือท็อปไลน์มันขยับไม่ได้เนี่ยธุรกิจที่ฉลาดเขาใช้วิธีไหน ไปรีดกำไรบรรทัดสุดท้ายออกมาจนสร้างสถิติใหม่ได้ ซึ่งปรากฏการณ์นี้ในทางลึกเราเรียกมันว่า Margin Miracle ครับ โห Margin Miracle คำนี้ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ คือถ้าดูตัวเลขเชิงประจักษ์เนี่ย อัตรากำไรขั้นต้นของ Global พุ่งไปทำสถิติสูงสุดเป็นประวัติการณ์ที่ร้อยละ 31.6 เลยนะคะ ใช่ครับ เป็นจุดพีคเลย คือบวกเพิ่มขึ้นมาถึง 6.17% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน แบบนี้มันก็เลยส่งผลให้กำไรสุทธิไตรมาส 2 พุ่งไปแตะ 946 ถึง 955 ล้านบาทเลย อยากรู้จังเลยค่ะว่ากลไกเบื้องหลังกำไรที่พุ่งทะยานขนาดนี้มันคืออะไรกันแน่ เบื้องหลังความสำเร็จนี้มันมีเสาหลักสำคัญอยู่ 3 เสาครับ พระเอกตัวจริงเลยก็คือ การผลักดันสินค้ากลุ่มแบรนด์ตัวเองหรือ private label อย่างหนักหน่วงเลยครับ พวก House Brand อะไรทำนองนี้ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ตอนนี้สัดส่วนยอดขายของกลุ่มนี้ พุ่งไปแตะร้อยละ 27.5 ของยอดขายรวมแล้วนะครับ ซึ่งเราต้องเข้าใจก่อนว่ากลุ่มนี้มีมาจิ้นสูงกว่าสินค้าฝากขายทั่วไป เฉลี่ยถึง 10-15% เลยทีเดียว โอ้โห คือตรงนี้แหละค่ะที่มันน่าสนใจมากๆ ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะคะ กลยุทธ์ House Brand อันนี้ก็เหมือนร้านอาหารที่ลูกค้าเข้าร้านเท่าเดิมเป๊ะเลยจำนวนบิลเท่าเดิม แต่พนักงานเสิร์ฟเนี่ยเก่งขึ้น คือสามารถเชียร์ลูกค้าได้เก่งขึ้นใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ คือเชียร์ให้ลูกค้าหันมาสั่งเมนูซิกเนเจอร์ที่ร้านทำเองแล้วกำไรดีที่สุด แทนที่จะไปสั่งพวกน้ำอัดลมขวดที่รับมาขายแล้วได้กำไรแค่นิดเดียว แบบนี้ถูกไหมคะ สิ่งที่น่าทึ่งตรงนี้ก็คือ มันไม่ใช่แค่การที่พนักงานขายหน้าสาขาเชียร์เก่งอย่างเดียวนะครับ แต่มันคือการวางสัดส่วนสินค้าหรือ product mix ที่แม่นยำมาก อืม แสดงว่าเขาต้องวางแผนเรื่องนี้มานานแล้วแน่ๆเลย ๆ ใช่ครับ นี่ไม่ใช่เรื่องฟลุกเลย แต่เป็นการวางแผนระยะยาวที่เขาสะสมความน่าเชื่อถือมาตลอด จนกระทั่งลูกค้ากลุ่มช่าง หรือเจ้าของบ้านยอมรับในคุณภาพของแบรนด์เขาครับ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วเสาหลักที่2ล่ะคะ เห็นว่าเกี่ยวกับเรื่องเหล็กด้วยใช่ไหมคะ ครับเสาที่ 2 คือยุทธศาสตร์การจัดการสต็อกเหล็ก และควบคุมต้นทุนขายครับ คือช่วงก่อนหน้านี้เขาบริหารจัดการล็อกสต็อกเหล็กต้นทุนต่ำเอาไว้ ตุนไว้ตอนที่ราคามันกำลังลงใช่ไหมคะ พอราคาค้าปลีกเหล็กในตลาดมันเริ่มฟื้นตัว หรือยืนราคาได้ มันก็เลยทำให้เขาได้ส่วนต่างราคา หรือสเปรดที่สวยงามมากๆครับ เข้ามาดันมาจิ้นรวมให้ฟูขึ้นไปอีก เดี๋ยวนะคะ แล้วถ้าเราตุนเหล็กเยอะๆแบบนี้มันจะไม่เสี่ยงเหรอคะ ถ้าเกิดราคาตลาดมันร่วงหนัก เป็นคำถามที่ดีครับ นี่แหละครับที่ระบบหลังบ้านเข้ามามีบทบาท เขาไม่ได้แค่ซื้อมากองเก็บเฉยๆ แต่เขาใช้ระบบคลังสินค้าอัตโนมัติ หรือ ASRS เข้ามาบริหารครับ ๆ ว้าว แล้วคลังสินค้าอัตโนมัติมันไปช่วยลดยังไงคะเนี่ย นี่คือเสาหลักที่ 3 เรื่องการรีดไขมันองค์กรใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยครับ แล้วที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือ ต้นทุนทางการเงินเขาลดลงไปเกือบ 49% เลยนะครับ ลดลงไปเกือบครึ่งหนึ่งเลยเหรอคะ เขาทำได้ยังไงเนี่ย เขาเอากระแสเงินสดส่วนเกินที่ได้จากการทำกำไร ไปจ่ายคืนหนี้เงินกู้ยืมระยะสั้นครับ พอหนี้ลดภาระดอกเบี้ยก็ลดหวบตาม มันก็เลยมาบวกเพิ่มในกำไรสุทธิบรรทัดสุดท้ายแบบเต็มๆเลย ฟังดูเหมือนเขาสร้างป้อมปราการภายในไว้แข็งแกร่งมากเลยนะคะ แต่ว่าเราลองพลิกกระดานมาดูอีกมุมหนึ่งบ้างดีกว่า เพื่อให้การวิเคราะห์ครั้งนี้สมดุลและครบถ้วน เพราะยอดขายสาขาเดิมหรือ SSSG กลับไม่ได้ดูดีแบบนั้นเลยนะคะ ตรงเนี้ยเป็นรอยร้าวที่ซ่อนอยู่ในงบจริงๆครับ แม้มาจิ้นจะสวยหรู แต่ยอดขายสาขาเดิมกลับติดลบถึง 4% และรายได้จากการขายรวมไตรมาส 2 มันก็ลดลงเล็กน้อยมาอยู่ที่
8,170 ล้านบาทครับ การที่ยอดขายเดิมมันติดลบแบบนี้ มันสะท้อนภาพกว้างของเศรษฐกิจยังไงให้เราเห็นบ้างคะ ตัวเลขนี้มันฟ้องชัดเจนเลยครับว่ากำลังซื้อในฝั่งภูมิภาคและภาคการเกษตรเนี่ยเปราะบางมากๆครับในสภาวะแบบนี้คนจะเริ่มชะลอการซื้อของชิ้นใหญ่ หรือเลื่อนการสร้างบ้านซ่อมบ้านออกไปก่อน แต่เห็นว่าสาขาในโซนกรุงเทพกับปริมณฑลยังพอประคองตัวได้ใช่ไหมคะ ใช่ครับยังพอได้แรงหนุนจากเทรนด์การรีโนเวทบ้านของกลุ่มคนเมืองอยู่บ้าง แต่มันก็ดึงค่าเฉลี่ยภาพรวมของทั้งประเทศให้กลับมาเป็นบวกไม่ไหวครับ แล้วถ้ามาจิ้นที่พุ่งทะลุฟ้าในไตรมาส 2เนี่ยมันเกิดจากการได้ราคาเหล็กในสต็อกต้นทุนต่ำงั้นถ้าไตรมาส 3 หรือ 4 ราคาเหล็กกลับสู่สภาวะปกติมาจิ้นมิราเคิลที่ว่านี้ก็อาจจะหายวับไปเลยหรือเปล่าคะ ถ้าเราเชื่อมโยงเรื่องนี้กับภาพใหญ่นะครับ ภาพรวมของนักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ก็มองตรงกันว่ามาจิ้นของกลุ่มเหล็กอาจจะเริ่มอ่อนตัวลงในช่วงครึ่งปีหลังครับ อ้าวแบบนี้กำไรก็มีโอกาสลดลงสิคะ แต่ว่าสัดส่วนสินค้า House Brand ที่เขายึดหัวหาดครองใจลูกค้าไปแล้วถึง 27.5% เนี่ยแหละครับ จะกลายเป็นเบาะรองรับชั้นดีเลย ที่ทำให้มาจิ้นรวมน่าจะยังยืนระยะอยู่เหนือระดับ 30% ไปได้ครับ อ๋อ คือเอาส่วนที่มาจิ้นสูงและนิ่งกว่ามาโปะความผันผวนของเหล็กนั่นเอง เข้าใจแล้วค่ะ ทีนี้พอกำลังซื้อในประเทศมันตื้อๆหนืดๆแบบนี้ global เขาจะมีแผนยังไงต่อไปคะ นี่แหละครับ คือจุดที่น่าสนใจ เขาต้องพึ่งยุทธศาสตร์การขยายตัวระดับภูมิภาคอาเซียน หรือ regional play เป็นกลไกหลักแล้วครับ ตอนนี้เขามี 99 สาขาในไทย และอีก 2 สาขาในกัมพูชา แต่ได้ยินมาว่าตลาดคาดการณ์กันว่ากลุ่มประเทศเพื่อนบ้านอย่าง CLMV ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาลาวเมียนมา ตอนนี้เริ่มมีข้อจำกัดในการเติบโตแล้วใช่ไหมคะ ใช่เลยครับ ทั้งข้อจำกัดทางโครงสร้างเศรษฐกิจ การเข้าถึงแหล่งเงินทุนที่ยากขึ้น และก็ความเปราะบางทางการเมืองทำให้การขยายตลาดไปทางนั้น อาจจะได้มีสเกลที่ใหญ่พอจะดันการเติบโตก้าวกระโดดได้เหมือนเมื่อก่อน แล้วเขามองเป้าหมายต่อไปที่ไหนคะ อินโดนีเซียหรือฟิลิปปินส์หรือเปล่า วิเคราะห์ได้ขาดมากครับ บริษัทกำลังเบนเข็มไปหาตลาดที่เป็นเมกะมาร์เก็ตอย่างอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ครับ ซึ่งดัชนีโอกาสการลงทุนโลกปี 2569 จัดให้อยู่ในอันดับ 3 และ 4 ของอาเซียนเลยนะครับ ว้าว อันดับ 46 และ 47 ของโลกเลยนะคะเนี่ย ประชากรเขาก็มหาศาลด้วย แถมตอนนี้ทั้งสองประเทศกำลังอยู่ในเส้นทางของการลุ้นเข้าร่วมข้อตกลง CPTPP ในปี 2569 ด้วยนะครับ ถ้าสำเร็จการนำเข้าส่งออกจะสะดวกขึ้น ภาษีจะลดลง ซึ่งจะเอื้อต่อระบบนิเวศธุรกิจวัสดุก่อสร้างมาก เป็นการกระจายความเสี่ยงที่มองข้ามช็อตไปไกลมากเลยนะคะ สรุปแล้วทั้งหมดนี้บอกอะไรเราคะสำหรับคนทำธุรกิจและการลงทุนในยุคนี้ ๆ มันบอกเราว่า ยุคนี้อาจจะไม่ใช่ยุคของการแข่งกันปั๊มยอดขาย หรือเน้นขยายสาขาอย่างบ้าคลั่งอีกต่อไปแล้วครับ หมายถึงว่าเราไม่ต้องโฟกัสที่ท็อปไลน์เพียงอย่างเดียวแล้วใช่ไหมคะ ใช่ครับ ในช่วงที่เศรษฐกิจฐานรากและกำลังซื้อยังฟื้นตัวไม่เต็มที่ ผู้ชนะคือคนที่สามารถหันกลับมารีดประสิทธิภาพ ควบคุมต้นทุน และทำกำไรขั้นต้น หรือ bottom line ให้แข็งแกร่งที่สุด เพื่อสร้างป้อมปราการให้ธุรกิจตัวเองครับ จริงด้วยค่ะ การรักษามาร์จิ้นให้ได้ในช่วงวิกฤตคือทางรอดที่แท้จริงเลย ซึ่งเรื่องนี้มันทำให้เกิดคำถามที่สำคัญมากเลยนะครับว่า ธุรกิจอื่นๆ ในอุตสาหกรรมอื่น จะสามารถหาระบบนิเวศแบบสินค้า private label ของตัวเองเจอไหม ในยุคที่หน้าเคาน์เตอร์ขายของได้ยากขึ้นแบบนี้ เป็นโจทย์ที่ท้าทายผู้ประกอบการทุกคนเลยนะคะเนี่ยต้องกลับไปทบทวนกลยุทธ์ตัวเองกันใหม่เลย และอีกประเด็นข้อคิดที่น่าติดตามก็คือ the next frontier หรือขอบเขตการเติบโตก้าวกระโดดครั้งต่อไปของธุรกิจไทย อาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในประเทศ ที่ดัชนีความน่าลงทุนเริ่มหลุดโผไปแล้วนะครับ แต่ความท้าทายมันคือการกล้าออกไปปักธงร่วมทุนในแดนทองคำใหม่อย่างอินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ใช่ไหมคะ ถูกต้องครับ ประชากรรวมกันของสองประเทศนั้นมหาศาลมาก นั่นคือโอกาสที่ไร้ขีดจำกัด ถ้าธุรกิจไทยมีความพร้อมและกล้าที่จะก้าวออกไปครับ เป็นข้อคิดปิดท้ายที่เปิดมุมมองได้ดีมากค่ะ ในมุมมองของผู้ฟัง คิดว่ากลยุทธ์สินค้า private label จะยังเป็นพระเอกดันกำไรให้โตก้าวกระโดดแบบนี้ได้ต่อเนื่องในครึ่งปีหลังหรือไม่ พิมพ์มาแชร์แนวคิดกันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ รออ่านมุมมองการวิเคราะห์ของทุกคนอยู่นะครับ สำหรับการเจาะลึกข้อมูลในครั้งนี้คงต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อน หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่าน ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
YO Insight AI Brief พร้อมแล้วแผนเกษียณที่ยั่งยืนจัดให้เลยไม่ต้องรอ หุ้นไทยปันผลสูงราคาถูกช้อน DCA เข้าไปเกษียณยั่งยืนไปด้วยกัน ทันหุ้นไปพร้อมกัน กดติดตามกดซับไว้เลยเพื่อน แล้วเราจะมั่งคั่งไปด้วยกัน Insight A Brief ช่องนี้มีคำตอบ